สวัสดีครับสำหรับที่นี้นะครับผมก็จะพามาดูตัว maxwell ตัวนี้นะครับเป็น super capacitor นะครับตัวนี้นะครับ350 ฟาราดนะครับ 2.7 โวลต์นะครับ 2.7 โวลต์ DC นะครับกระแสสูงสุดชั่วขนาดนะครับอยู่ที่220 แอมป์นะครับตัวนี้เขาสามารถประจุไฟได้มากกว่า 500,000 ครั้งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับเอาไปทดลองเล่นนะครับหรือเอาไปใช้ในสิ่งประดิษฐ์หรือ DIY นะครับหรือเอาไปบาลานซ์แบตรถยนต์นะครับก็สามารถทำได้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลหรือรายละเอียดได้นะครับสำหรับตัว maxwell ตัวนี้นะครับโอเคครับต่อไปดูการทดลองเลยครับว่ากระแสเขาแรงแค่ไหนนะครับ